และก็มาถึงแล้วค่ะดิฉันขอเรียกวินาทีนี้ว่าศึกดวลใหม่แยกทหารฟรีระหว่างที่จีนและเราต้องปรับเลยค่ะถึงเสียงฉันจะไม่ขวาเท่าไหร่แต่ลีลาฉันเด็ดกว่านายอยู่แล้วมาเสียชื่อเจ๊ของนายเหรอจะกล้าเต้นดูถูกก็เลยเตือนไม่ถูกเอาวะไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้วยังไงเธอก็ไม่ยอมแพ้เด็ดขาดแล้วทีนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนวะเนี่ย